บายดีสวัสดีครับผม Hello everyone welcome to the channel again I'm here at the Ferry of Gaveston in the ferry too I just came back from the Bolivar city now I will go back return back to Gaveston on this side they call Bolivar on this side they call Gaveston and this ferry the name is Robert H. This man this ferry the capacity of the car is 55 total and you don't have to pay for anything it's free and this ferry they will run like 24-hour days non-stop you see the car 55 carสบายดีพี่น้องเนาะนี่ข้าพเจ้าก็จะถึงเมืองบักข้าพเจ้าก็มาถึงเมืองบริวาเนาะจะกลับไปเมืองกาเวสตันเนาะก็ใส่เนื้อเนาะก็เป็นเมืองบักใหญ่เนาะก็ใส่รถได้55คันเดี๋ยวนี้เพิ่นก็กำลังผลิตมาอีกจะใส่รถได้75คันเนาะตามข้อมูลเพิ่นให้เนาะทีนี้ก็เฮือเขาเริ่มออกแล้วเนาะเฮือเริ่มออกแล้วแล้วก็เฮือนี่ข้ามไปข้ามมานี่บ่ได้เสียเงินด้วยเด้อบ่ได้เสียเงินนึงหมดเนาะแล้วก็เฮือนี่จะแล่น24ชั่วโมงเลยบ่มีมื้อหยุดเนาะบ่มีมื้อหยุดอันนี้เสาร์นี่ก็เป็นเสาร์ที่ว่าเฮือเข้าเด้อเด้อเฮือเข้าเนาะคนหลับฟ้าเขาจะไปปูนเนาะจะใช้เวลาประมาณ 15-20 นาทีเนาะก็จะข้ามทะเลนี้ไปได้เนาะ The tram to travel to another side take about 15 or 20 minutes something like that you can go up there too if you want to เราพี่น้องเนาะทานสามารถขึ้นไปถึงพุ่นแล้วก็เบิ่งวิวได้เนาะเนี่ยรถไปถึงพุ่นละGet a Texas flag. See the car down there? The ferry. And they said the capacity is 55. Now they build another ferry. Once again, you can load like 75 cars. It's windy today. This is from the other side. Yeah. But both sides you can you see the truck too, some truck, some they turn back to Gaveston. I see the start
on the truck have cooler nice yeah you go to there I love ocean. See the people. Hello. One day, sometimes you see the wall. Look at the views. It's the back of the ferry. See the boat. Wow. See the bird. You fly with the ferry. Look at that. The ferry. Yeah, on that side is Bolivar city. กับพี่น้องเนาะทางหลังเหนือเนาะทางหลังเหนือบักนี่ล่ะใหญ่ๆเนาะทางเห็นจักนี่ก็สิแห้งล่ะเบิ่งฟองน้ำเนาะสวยหลายก็เห็นนกก็บินมาน้ำเหนือเนาะเป็นแถวมาเลยพี่น้องงามหลายงามเลยลำนี้เนื้อฉันท่านเห็นพี่น้องน้อยเนื้อหาผ่าพี่น้องนะแล้วก็จะอ้อมไปที่เราจะเป็นทะเลตึกสองหลังท่านเห็นเนาะก็จะเป็นแคมป์ทะเลอีกเนาะกาซิยูฟากเมืองกาเวสตันของเมืองกาเวสตัน You see the two buildings over there? That's beside the Gaveston beach. Yeah, we are almost here. So also they have the cruise ship, yeah, in Gaveston. So when you travel, and you might departure from Gaveston Island, the cruise ship, Carnival cruise ship. กับบนจอดเรือใหญ่เนาะเรือเที่ยวทะเลเนาะท้องทะเลนี่ก็สิจอดอยู่เมืองกาเวสตันพี่น้องเนาะมานี่อันนี้เขาก็เชื่อว่าจุดบนจอดเรือเนาะก็เป็นที่ทัศน์ที่งามเรียกไปเป็นตึกที่ใหญ่เนาะของกาเวสตันเนาะกับบนจอดเรือใหญ่ล่ะ
น้องเนาะธรรมชาติอาจจะเชื่อเนาะประมาณ 4-5 เดือนนี่หลายสิ่งหลายอย่างที่เปลี่ยนแปลงนะพี่น้องครับจะได้มาประมาณปีกว่าแล้วเนาะหรือว่า2 ปีแล้วเพราะว่าไปอยู่ลาวก็8 เดือนไปแล้วก็เลยได้โอกาสมาตัวนี้ก็เป็นบ่อนเนื้อก่อนตำรวจน้ำเนาะอาชีพเนาะตำรวจน้ำ There's a U.S. Coast Guard there. Yeah. U.S. Coast Guard station. Yeah. ก็เป็นตำรวจน้ำของอเมริกาเนาะก็อยู่เมืองกาเวสตันเนาะบ้านกับเจ้าจะเป็นระเบียบหลายหน่อยเป็นระเบียบso nice. The most, the most place in Houston, Texas, or in the Texas, you don't have to pay for anything. Like the ferry today is free. Yeah, what ticket is free. Yeah. You have to pay for. But in Laos, you still have to pay for. Yeah. And you see they run 3-4 hours a day. Look at they working. They're serving the people. Yeah. Right there in the pier of the ferry. อันนี้บนจอดเรือนะพี่เนาะบนจอดเรือบนเขาไปทางเห็นเนาะ3 ลำนั้นบริแลนด์นี่นะธรรมดาสมมติมี7 ลำวันนี้ข้าเจ้าแล่นเป็น4 ลำเนาะเพราะว่าข้าเจ้าแบ่งทางเข้าอยู่ฝั่งนั้นเนาะประมาณนี้ U.S. Coast Guard. Look at that. Yeah. Over there is a battleship. Yeah. There's a marine there. Yeah. นั่นก็เป็นทางเรือเนาะจะเป็นเรือลมที่เก่าเนาะก็เป็นบอลที่ว่าของการเรือเก่าเนาะเป็นบอลลิ้นนี้กันหน่อยอย่างนั้นน่ะนี่เขาก็ฮอดฟังนี่แล้วข้าพเจ้าว่าประมาณ15 นาทีหรือ3 นาทีเนาะ You see another ferry we go out. Look at that. Pretty. We are here. American flag. เขาจอดเก็บท่าแล้วไปเนาะเขาจอดเก็บท่าแล้วเข้ามาแล้วไปเนาะเก็บท่าแล้วหลังจากนี้